去吗？可以的，爬杠。好，下来了。这个呢？是万能啊，这个咱们晚上也可以吃点糖吃啊。哦，这么开。知道吗？感受一下。走，下一题。现在不行，天个点的或者点多的，我的看点。这是不是又要走了？后面有个白色的，有写 IPC。冰啊！讲类似是怎样带你学习？我靠，谁过去啊？这后面还有。英语，好玩。两个。包子没有了，包子什么？ สบายดีแล้วก็สวัสดีนะครับพี่ซีทุกท่านทุกคนนะครับผมก็ประกอบซ่อมบาได้ฟังลาวคนเก่าเด้อครับผมนี่มาแพงลาวมาร่องเรือนะครับผมที่แม่น้ำเจ้าพระยา然后下面，凌晨上来啦。你要排到那里吗？不是不是，等一下会停，大概第4站要下去。现在转过来。会放好你。他们有没有两拍吗？拍下我拍。小心哦。来，车就先。干嘛这样啊？1、2、3，脸为什么那么臭？小贝。叫俩。这里。 ผู้โดยสารสามารถไปวัดโพปาก โอ้นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับพี่ และรถไฟฟ้า MRT จากสีเงินสถานีสนามไฟได้ที่ท่าเรือเลยค่ะราชินี and 11 alightวัดโพ for example flight to ท่าเรือเราหมวด这个吗？这个呀，古代有些说过来。ราชินีราชินีผู้โดยสารจะเดินทางกรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือราชินีราชินีPlease stand by at junction โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเข้าออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier 想都知道你自己打3文字過嚟咬到中意咗你話整個抖音咁都可以見啦。นี่จะเป็นท่าเรือราชินีนะครับผมท่าเรือราชินี 你那边路路上有吗？多少人？带我去扫码吧。3次就8块钱。ขออาจจะเป็นคนไทยอะไรก็ได้ ท่องเที่ยวชอบมากเลยผมนั่งเรือเปิดหลังคานะฮะ 就看着会长，会长之前看得到看。
个。哦，这后面还有。英语，好玩。นักท่องเที่ยวเนาะวันนี้ก็ถึงท่าเรือราชวงศ์นะผมนี่ก็จะเป็นท่าเรือบ่าวผู้ใดข้ามไปทำงานทุกวันนะ ราชวงศ์สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือราชวงศ์สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ อยู่ครับพี่ๆ ราชวงศ์ สุดยอดแล้วครับผมรองเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมฮอตฮิตมาก โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. ๆน้ำเต็มอยู่ครับผม ค่าเรือ 40 บาทนะครับผม แต่ได้วิวหลังร้านพี่น้องสุดยอดเลย ไปแล้วครับผม ออกเส้นเก่าเส้น
前面就应该对到了，然后。 ต่างชาตินั่งไม่ติดครับผม 到了，现在在那边，有看到黄色那种，还是不要走的。然后后面有个白色的，有写 IPC。这没有嘞。新进的。嗯。呢個係100kg嘅佢，呢個係大髀粗啲咧，上身瘦咧，咁左右一定係有我未拉入佢未咧，因為大法拉到都係對佢嘅尊重。ร่องเรือชมวิวเจ้าพระยาครับพี่โอ้โหสุดยอดเลยเมื่อเห็นมุมนี้ครับผมต่างชาติลุกกันยกใหญ่เลยครับผมนั่งไม่ติดเลย ท่าเรือต่อไปไอคอนสยามผู้โดยสารสามารถไปศูนย์การค้าไอคอนสยามและที่ทางไม่รู้ไม่ได้ว่าไปถึงไหนไอคอนสยาม去吗？所以的华港呢？好，下来了。这个呢？是万达祖传的。哪个家的？他们晚上也可以在那旁吃啊。哦，这么好。走，下一。先来不及，先一个点点会点多的。对，我的看见。好。